ยายามถามคำถามให้มากที่สุดเพราะผมถือว่านี่เป็นภารกิจร่วมกันของพวกเราสื่อมวลชนที่จะนำเอาข้อเท็จจริงไปเสนอต่อประชาชนไม่ใช่เพียงประเทศไทยและทั่วโลกให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ครับก่อนที่จะเข้าสู่หมูป่าเราจะถามคนที่รับผิดชอบสุขภาพของหมูป่าครับคุณหมอชัยเวชครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล The Dr. Chai Wait who responsible for the health care. หมูป่าอำลาคุณหมอและพยาบาล So the white boss team will say goodbye to the medical team. อยากจะให้ชมพร้อมๆกันแล้วก็ให้คุณหมอชัยเวช So we ask Dr. Chai Wait to respond. คุณหมอบรรยายไปด้วยได้เลยครับที่เราทุกคนครับที่เห็นน้องเล่นฟุตบอลเมื่อกี้คงเป็นสิ่งพิสูจน์ได้นะครับว่าสุขภาพเขาดีขึ้นแค่ไหนนี่เป็นกิจกรรมเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงเมื่อคืนวันอังคารวันสุดท้ายที่จะได้อยู่ในโรงพยาบาล So this is the last day for them to be in the hospital. They have passed that critical point. So their energy and their power is great for them to travel forward to meet with the nursing and medical team that they trust. นะครับก็จะมีการถ่ายทอดพลังความรักความห่วงใยให้เห็น So we will transfer the power and love to that team. ครั้งแรกจากเดิมก็จะมีแต่ทางออนไลน์เท่านั้นก็จะเป็นประสบการณ์ของน้อง That will be the lesson for that team. ช่วยกันดูแลแล้วก็จะหันหน้าเดินไปสู่ครอบครัว So they will return back to their family. กิจกรรมก็จบลงด้วยดีนะครับน้องทุกคนก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี So everyone can control their emotion จะสู้กับปัญหาได้ for them to be able to face with the future. ทุกคนก็หวังมากว่าคือแบบเราเป็นอะไรบ้างไหมอะไรนี้เป็นห่วงผมรู้สึกว่าพูดอะไรไม่ถูกครับแล้วตอนนี้เขาก็จะได้จากกันแล้ว I don't know what to say, but it's very hard for me to explain. ยังกลับมาเจอทุกคนครับก็แล้วแต่โชคว่า มีใครไม่อยากกลับบ้านนะครับ So ทุกคนอยากกลับบ้านนะครับแล้วพอ everyone want to return home. ทุกคนนะครับไปนั่งตักคุณแม่ครับคุณหมอเวชยืนยันว่า Dr. Prabhavet has confirmed สมบูรณ์เรียบร้อยพร้อม that the health is in good condition to return home. กระทรวงสาธารณสุขก็ส่งผู้เชี่ยวชาญมาช่วยโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ And the Public Health Ministry has sent a team to cooperate with the medical team and hospital. แล้วนะครับน้ำหนักตัวขึ้นมาประมาณ3กิโลครับเฉลี่ยทุกคน So on average, everyone gain 3 kilograms from before. สภาพจิตอย่างที่เรียนนะครับมีการทดสอบกันหลายครั้งหลายหน So the mental health had been tested many times. แล้วยืนยันได้แล้วครับปัจจุบันกำลังกายกำลังใจของน้องๆ It's confirmed that their health and mental condition are good. ยืนยันนะว่าเข้มแข็งจริง It's confirmed they are healthy. อยู่ใกล้ชิดกับเด็กมากเป็นยังไงสุขภาพจิตสุขภาพกายเขา So the physical ไปใช้ชีวิตปกติแล้วยัง and mental term ตั้งแต่อยู่ในถ้ำแล้วล่ะ are ready to be used for their normal life. ใช่ครับทำไมถึงมั่นใจเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราเป็นห่วงมากเลย Why we are confirmed about this? Because we are outsider. We are worried about him. แล้วก็ออกมานี่ก็ยังกินอาหารปกติไม่ได้ทำไมถึงสุขภาพดีตั้งแต่อยู่ในถ้ำครับ Why you are healthy after you came back from the cave? อาหารไปหลายสักประมาณ 3-4 มื้อนะครับเริ่มมีพลัง So I have taken food for 3 or 4 meals. So for me to regain my energy. การออกมานอกถ้
ออกมาหาอะไรอร่อยๆกินนอกถ้ำ ครับ นะ So when I came back from the cave, so I want to find some delicious แล้วก็ food มี to หลาย eat. คนเนี่ยสัญญาผมแล้วก็น้องๆทีมซิลเนี่ยว่าจะเอาอาหารแบบแปลกๆมาให้ด้วยใช่ไหมไส้อั่ว So I promised to มี find อะไรนะอาหารพม่าอีกใช่ไหมเนี่ยแหละ Burm คือความพร้อมของเขาตั้งแต่ Myanmar อยู่ในถ้ำ or something special for them to eat. ครับมั่นใจครับ ครับ ครับ ครับทางด้านส I'm ภาพ certain ความรู้สึกนะครับคุณหมอพัชนีวันคุณหมอพัชนีวันนี่ดูแล Dr. ทางด้าน Pashaniwan, in terms of แล้ว feeling, ก็ได้พูดคุยกับหมูป่าทุกคน we อย่า have งละ talked เอียด to the วันนี้ white คุณหมอ ball ประเมิน team. ว่าเด็กๆสามารถกลับไปและไม่มีปัญหาเรื่อง For จิตใจละ everyone to return and have no problem. ค่ะก็ Yes. จากการพูดคุยกันแล้วก็ As การ we talk ตรวจประเมินทางด้านจิตวิทยา We have evaluated the แล้วก็กิจกรรม psychological condition ครับ โดยใช้สื่อต่างๆ ที่คิด by ว่าเราจะได้ using เรียนรู้ different ร่วม time กัน of นะคะ media. เราพบว่าน้องๆมีความเข้มแข็งทางใจดีค่ะ Everyone แล้วก็ have ตอบ great เรื่อง mental ตอบรับกับความเครียด condition. ที่น่าจะเกิดในสังคมได้ในระดับที่คนทั่วๆไปทำได้กันนะคะก็เรา So ก็เลย they be มีความ able เห็น to ว่าน้องๆ return เอง to มี use ส their ภาพ normal ร่างกายและก็สภาพ normal จิ life. ตใจที่แข็งแรงที่สามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติได้ค่ะ ครับ So they ไม่ will มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับ ค่ะไม่มีอะไร to ต้อง นัก use จิตวิทยาแล้วครับคุณอับสร to ศรี return ครับ to ก็ได้ their คุยกับ normal เด็กแล้ว life ก็ได้ again. ช่วยตรวจคำถามต่างๆ มาด้วยว่าอะไรเนี่ยคำถามอะไร Should be ที่ควร checked ถามไม่ with ควรถามแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่า Any questions น้อย that มากครั should บ be ที่ asked ส่งมาแล้วเนี่ย that have been จะไม่ sent. ถามครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมก็ Don't เชื่อว่า worry. ทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องต้องการให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบมากที่สุดที่จะ Everyone มาก want ได้ the ครับ Thais คุณ to อับสรศรีครับ know. ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you. ในส่วนของการได้พูดคุยกับน้องๆนะคะ As เรา I ก็พบ speak ว่า to จริงๆ the น้องๆ team มีความเข้มแข็งทางใจเนี่ยนะคะปรากฏ They ตั้ง have แต่ใน mental ถ้ำแล้ว strength นะคะเท่าที่เราได้พูดคุย strength นะคะก็พบว่าเขามีปัจจัยบวกเนี่ยอยู่เยอะมาก They have ซึ่ง positive สักครู่อะ factors น้องๆอาจจะได้มีการพูดคุยนะคะ as we แล้ว talk. ก็สิ่งที่เราเป็นห่วงที่ As เราอาจจะไปเจอ we ในสิ่งข้าง worry นอกเนี่ยเรา ครั ก็ บ ได้มีกระบวนการเตรียมนะ ครั คะ บ We เพราะ have ว่าน้องๆเองเนี่ย preparation ก็ process มีวิธีที่จะรับมือพอสมควร as a method to ค่ะ prepare. ก็คิดว่าค่อนข้างจะพร้อมค่ะ ครับ We are แล้วจากนี้ ready ไปยังจะมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องๆไหมครับ หลังจากนี้กลับบ้านแล้วเนี่ย After we ถ้าน้อง talk, ๆคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงคุณหมอคิด do ถึง they พยาบาลนี่ miss, จะ we แวะ will กลั they บมาได้ไหม miss ครับคุณหม the อพลาดนั่นแหละ friends จะต้อง and เป็ the นคน medical ที่จะต้องคอยติ team ดต่อน้องพูดคุยใช่ไหมครับ as พูดคุยกันเบื้องต้นแล้วครับ เดี๋ยวปิดเทอมใหญ่จะไปเที่ยวโคราชใช่ไหม we have จะมา talked เที่ยวที่ that กรมพันธุ์ของผม during ก็ยินดี the ต้อนรับเลย break ครับ we เดี๋ยว will go ดูแล to สนาม Korat. ครับ จริงไหมครับว่าคุณหมอจิตวิทยากับจิตแพทย์เนี่ยเครียด The กว่า psychiatrist and the team. จริงไหมครับทำไมถึงเครียดกว่าครับ ค่ะ ก็ยอมรับค่ะว่ากับปฏิบัติการครั้งนี้ก็มีทั้ง accept ความภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ We ง are ของการดูแล glad นะ that คะ be part ซึ่ง of ภาย the ใต้การ team ดูแลเนี้ยก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ to ก็คือเรามี look ทีมทางด้าน after สาธารณสุขที่ทำงาน them ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทีม We ของ work ฝ่ายฉุกเฉิ together นแล้วก็ทีมของจังหวัด ทีม MCAT ของจังหวัด ทีม in MCAT ของกรมสุขภาพ provincial จิต level แล้วก็ราชวิทยาลัยจิตแพทย์ชมรม and จิตแพทย์ also เด็กและวัย with รุ่น medical กรมสุขภาพจิต college ทุกทีมก็เข้ามามีส่วนร่วมในการ Every ช่วยเหลื team อ have ซึ่งบางทีเราทำงาน involved ร่วมกันในหลายหน่วย work งานเนี่ย together บางทีก็มีความคาดหวังแล้วก็มีความเครียดเพราะทุกคนก็อยากให้ We งานอ expect อกมาดีที่สุดอะค่ะ that the Hậu quả result như will vậy. be Như the đưa best. เรียบร้อยไหม เรียบร้อยค่ะ คุณอับสรศรี Ready. หมูป่ามีอาการที่ไม่ฟังผู้ใหญ่ไม่ฟังคำแนะนำไหมครับ So the white team, do they have some kind of disobedience? No. แต่ว่าเครียดกว่าเด็กใช่ไหม Are they stressed? Oh, นิดหน่อยค่ะ ครับ just a little เพราะ bit ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน because it had never happened จะต้อง before. ทำความเข้าใจกับเด็กแล้วก็เด็กอายุตั้งแต่ 11 ถึง 16 The children aged between 11 to 16 16. นะคะมากสุดก็คือ 16 แล้วก็โค้ช25 ครับ Yes, between อายุ that 11 range, ถึง16ต่างกันไหมครับ 16, and the ด้าน coach สภาพจิต is ที่ออกมา 25. เท่าที่ดูเนี่ยน้องๆเขาก็ตามวัยนะคะพัฒนาการตามวัยแต่ว่าปัจจัยที่เป็นความเข้มแข็งเนี่ยคิดว่า They น้องๆ they ทุกคน have มี developed according to บาง their ครั้งพวกเรา age. ทีมเนี่ยเราได้รับพลังบวกจากน้องๆด้วยซ้ำ We have เวลาที่เราได้ positive ได้พูดคุยได้มีโอกาสสัมผัสกับ aspect น้องๆนะคะ ครับ ค่ะถ้า
ทั้งทีมคือว่าเราก็มีการทำงานเป็นทีมอย่างที่คุณหมอพัชนีวรรณได้เรียนนะคะ As Dr. Pachaniwan has mentioned, we work as a team. ก่อนจะเริ่มตอบคำถามหมูป่าแนะนำตัวหน่อยครับ So we Coach have the Alex, white team, white ball team to introduce themselves. ยืนขึ้นครับ สวัสดีครับ ผ ยื ม นขึ้นครับ ยืนขึ้นให้เห็นสูง Hello. ว่ายังหล่อ Stand เหลา up. สวัสดีครับ เขาแรงไหมครับ ผมจุตพลจันทวงศ์ จุตพลจันทวงศ์ ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับคือตำแหน่งที่ก็คือแบ็คขวากับเป็นโค้ชครับผม I'm the left winger and coach. สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรชัย Hello คำหลวง ชื่อ พ เล่ ร น ชั ชื่ ย อน้อง คำ ปี หลวง ครับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวลุกกับตัวรับครับ I'm at the center and offender. สวัสดีครับ Hello ผมเด็กชายอดุลสามออน I'm ครับ Adun เล่น Samon. ตำแหน่งแบ็คขวาครับ I'm the right winger. สวัสดีครับ ผม Hello ชื่อเด็กชายชนินทร์วิบูลย์รุ่งเรือง ชนินทร์วิบูลย์รุ่งเรือง ชื่อเล่นชื่อตั้นครับ ตั้น เล่นตำแหน่ง nickname ปีกซ้ายปีกขวาครับ I บอกอายุด้วย position บอกอายุ and ด้วย left and right อายุครับ winger. อายุครับ Age. อายุ 11 ปีครับ I'm 11 11. สวัสดีครับ Hello. สวัสดีครับ ผมชื่อ Hello เด็กชายมงคลเปี่ยมครับ มงคล ชื่อเล่นชื่อ เปี่ยม มาครับ เล่น Nickname เซน Park เตอร์กับแบ็คขวาแบ็คซ้าย Center and left and right 13 winger. เสียงดังเลยนะครับ ขอเสียงดังๆหน่อยครับ สวัสดีค Speak รับ louder ผมชื่อเด็กชายเอกราชวงศ์สุขจันทร์ครับ God bless you. ชื่อเล่นชื่อบิวครับ Bill เล่น is ตำแหน่ง the name. เซนเตอร์กับผู้รักษาประตูครับ I'm ครับเชิญ I'm ค the รับ goal keeper. สวัสดีครับ ผม Hello ชื่อเด็กชายดวงเพชรพรหมเทพครับ ดวงเพชร ชื่อเล่น พรหมเทพ ชื่อดอมครับ เล่น ดอม กองหน้าครับ Nickname. I'm the สวัสดีครับ Offender ผมนายพีรพัฒน์สมเพียงใจครับ พีรพัฒน์ ชื่อ ส เล่ ม น เพีย ชื่ ง อ ใจ ไนครับ เล่น right ตำแหน่ง play แบ็คครับล้อ Back up และโกครับ and goalkeeper. สวัสดีครับ ผม สวัสดี ชื่อเด็กชายพิวัฒน์โพธิครับ ชื่อ พิวั เล่ ฒ น น์ ชื่อ โพธิ นิกครับ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ครับ I play as a center. สวัสดีครับ ผ Hello มชื่อเด็กชายประจักษ์สุธรรมครับ ประจักษ์ ชื่อเล่นชื่อ สุธรรม โน้ตครับ Road เล่นตำแหน่งปีกซ้ายครับ left winger. สวัสดีครับ ผม Hello ชื่อเด็กชายพนุมาตรแสงดีครับ พนุมาตร ชื่อเล่น แสงดี ชื่อมิกครับ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ครับ Taker. สวัสดีครับ ผม Hello ชื่อเด็กชายนัทวุฒิคำ นั ทรง ท ครับ วุฒิ ชื่อเล่นชื่อ คำทรง เต้นครับ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ครับ I play as a center. สวัสดีครับ ผม Hello ชื่อเด็กชายสมพงษ์ใจวงศ์ครับ สมพ ชื่ งษ์ อเล่น ใจวงศ์ ชื่อพงศ์ครับ เล่น พงษ์ ตำแหน่งปีกซ้ายครับ left winger. แล้วพี่ซิลนะครับ จะแนะนำตัวหน่อยไหม And ครับ seal ชื่อเล่นก็ได้ team. ครับ Nickname is okay. ซิล3 ท่านกับหมอพังที่ไปอยู่ Three กับเด็ก SEAL 9 วัน อยู่ที่ and Dr. เนิน Park นมสาวใช่ไหมครับ แนะนำเท่าที่แนะนำได้ Please introduce สวัส as ดี you ครับ can. เดี๋ยวก่อนทำไมต้องใส่แว่นดำครับ Don't wear ผมชื่อพี่เดเซ glasses. ครับ สวยที่สุดใน Richard, ถ้ำครับ sorry. สวัสดีครับ Hello ต้อมครับ Tom. สวัสดีครับ Hello ผมไม้ครับ Mike. ที่ผมอยากรู้ก่อนอื่นเลยพอเจอ I want to หมู know ป่าว่าใครเป็นคนประกาศตอบนักดำน้ำฝรั่ง 13 I has อยากทราบไหมครับ who has ว่า answered คนไหน the ที่ฝรั่ง foreign ถามว่า How diver many of for you? 13? How many of แล้วมี you? เสียงหนึ่งใช่ไหมครับ One 13 voice ใคร said ครับ 13 person. ไหนเล่าให้ฟังครับวินาทีนั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่า That team เราอยู่ตรง tell ไหนแล้วเราเห็นนักดำ Where น้ำอังกฤษอย่างไร were you? แล้วทำไม When did เรา they ถึง say that สามารถที่จะฟังเขาเข้าใจและตอบได้ทันที How can ไม่ you ใช่คิดว่าเรา understand ไป and โผล่ที่ how ประเทศอัง quick กฤษใช่ไหม respond to them? ไม่ใช่ครับ No. เล่าให้ฟังครับนาทีนั้นที่เราเห็น Just tell that minute. ก่อนหน้านั้นก็ผมขอ Before อยู่ that ชื่ออะไรครับ ผมเด็กชายอดุลสามออนครับ I'm Adun Can you speak Samon. English แล้วเธอก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตอน The เย็น event ครับ happened. พวกเราก็นั่งขูดหินอยู่ด้านบน We แล้ว were ขณะนั้นก็ได้ in ยิ the นเสียง cave. คนพูดกัน I heard และ someone พี่เอกก็ talk. บอกว่าเฮ้ยเราทุกคนเงียบๆหน่อยสิ Everyone เสี be ยงคนคุยกัน quiet. คือเราก็ไม่แน่ใจว่าคือ We weren't เป็นจริงหรือ sure. ไม่จริง เราก็เลยหยุด So we แล้วก็ stopped ฟัง talking. แล้วพอปรากฏว่ามันเป็นจริงครับ It's real. ผมก็ตกใจ I ตก was ใจปุ๊บพี่เอก frightened. ก็สั่งให้มิกลงไปก่อน I told Mick to go ลง ahead. ลงไปก่อนทำไม ใช่ อ่ะ ครับ ทำไมเรา
โยนเพื่อนลงไปก่อนอ่ะ เพราะว่า Why มิก first? จับไฟฉายไว้อะครับ Because ขณะนั้น Mick has ก็ a ดูก่อนเอาไฟฉายก่อน flashlight. ใช่ครับ ก็ Yes. พี่เอกบอกให้รีบลงไป Hurry up. นี่มันเสียงคนนะ เดี๋ยวเขาจะ We- ผ่านไป I heard อะไรอย่าง something นี้ talk. แล้วเขาก็กลัวครับ กลัวปุ๊บ He was afraid. โอ้ยไม่ไปผมไปเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย I said รีบ I เอาไฟ can ฉาย go. รีบเอาไฟฉายปุ๊บรีบลงไปเลยครับ So I had a flashlight and I ใช่ hurried ครับ down. แจ้งปุ๊บลงไปเลยครับ So เสร็จ I แล้ว hurried ผมก็ down. ทักทายเลยครับ And ก็ then we hello greet. อะไรประมาณนี้ มิส ก็ ได้ยินเสียงเฮลโลก่อน ใช่ They- ครับ I heard someone say hello. อ่ะแล้วก็พูดโหลใต้น้ำได้ไง ไม่ครับ How can you say มันเป็น underwater? จังหวะที่ว่า No. เขาโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา No, ปุ๊บ they เขาคุยกัน came นะครับ up. เราก็เลยได้ยินเสียงปุ๊บเราลงไป We ลงไป heard, ก็เลย so we ถาม went เลยครับ down. ทักทายก่อนเลยก็คือ We greeted. hello ว่ามีคนอยู่ไหมแรกๆก็คิดว่าเป็น Anyone คน there? ไทยครับเราก็เลยแบบเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้ครับแต่ที่จ We ริงแล้ว thought ไม่ใช่ authorities. ครับแล้วหลังจากที่เขา After that, ขึ้นจากน้ำปุ๊บผมก็ตกใจ They emerged from เขา the เป็นคนอังกฤษ water. ผมก็เลย I was frightened. ไม่รู้ที่จะพูดอะไรกับเขา I didn't know what to say. Hello Hello อะไรประมาณนี้แล้วก็ เขาเฮลโล Like มา that. แล้วก็เฮลโลกลับ ใช่ครับ I just said hello แล้ว back. ยังไง ก็ And then มันเป็นช่วงที่แบบว่า that สิ่ง event, มหัศจรรย์มากๆเลย it was ตกใจ miracle. เราก็ไม่รู้จะทวนคำถามยังไง We เขา didn't พูด know มา how to คิดนานมาก repeat กว่า the จะตอบ question. เขา ครับ ก็ to เขา answer. ขึ้นมาปุ๊บก็ how are you ก็สบาย They ดี said ไหม how are you? ผมก็บอกว่า yes I am okay I said yes, I'm okay. ครับคือผมก็ตกใจมาก I was แล้วผมก็ frightened. บอกว่าให้ผมช่วยไหม can I help you ก็คือ Can I help you? ไม่ต้องNo, ขึ้นไป no. อย่างนี้แล้วเขา I can come up. ใช่ค แล้ รั ว บ ก็ถาม Yes. how many of you ใช่ไหม ใช่ Then they asked how many of you? ใช่ครับ Yes. ชัดเลยครับ แล้ว Yes. ผมก็ตอบว่า we have 13 And I said that we แล้วเขา have ตอบว่า 13. brilliant เขาตอบว่า brilliant แปลว่า They said brilliant. แปลว่าอะไรเขาดีใจมาก ครับ ที่อยู่ครบกัน They 13 are คน very happy that you all there. ตอบ 13 brilliant ผมก็ได้ยิน 13 เสียงว่า brilliant แปลหน่อยดิแปลหน่อยดิใครครับใครครับ Who's that? โค้ชโค้ช Coach. ทำไม Why? ทำไม Why? เล่าให้ฟังซิว่าตอนนั้นเนี่ยTell us what. ตอนนั้นนะครับก็คือ At that การ moment สนทนากับเจ้าหน้าที่ต่างประเทศนะครับแล้ว We ซึ่ง have ผม to เนี่ยก็คือเป็นภาษา communicate อังกฤษ with ก็เลย their น้อง foreign บิวก็ไม่ยอมแปล authorities. บอกอดุลให้แปลก็คือไม่ยอมแปล We asked Adun to interpret. บิล ก็เลยผมพอเขาพูดมาเรื่อยๆครับ When ผม they ก็ said บอกว่า continuously, ให้รู้ภาษาอังกฤษบ้างแปลให้หน่อยดิ who understand English, please ครับ interpret. แล้วก็แปลเปล่า Did they? ก็มีน้องบิวครับน้องบิวแปลให้ บิว ฟัง แปล Bill แปลให้ฟัง help. แล้วก็ตีครับน้องตีก็ ตี เร่งแปลเร็วๆหน่อยแปลเร็วๆหน่อย Said, hurry up, translate. แปลเร็วๆหน่อยแล้วยังไง พอแปลว่า แล้วผมก็บอกว่าฟังไม่ทันครับใจเย็น And I said, I didn't catch up with บอกว่า what they said. พี่โค้ชเอกใจเย็น So tell the coach ๆ to บอก be พี่ตีครับ calm. บอกพี่ตีว่า And tell ใจ ตี เย็นๆใช่ไหมพี่ตีทำไม What did they เขา say? บอกว่าบอกให้พี่ตีใจเย็นๆหน่อยน้อง Tell T to be ทุกคน calm. ดีใจมากได้ยินเสียงใช่ไหม Very happy to hear the voice. เป็นความหวังครั้งแรกใน It's the ตั้งแต่ hope. เข้าหลงเข้าไปเลยใช่ไหม ใช่ครับ Since you were there รอบ10 วันครับ in the แล้ว last 10 หลัง days, จากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ what happened after that? หลังจากที่เขาบอกว่าเยี่ยมมากเลยอย่างนี้ผม They ก็ said, คือเขาให้ผมเขาขึ้นไปด้านบนที่ So เนิน they สูงครับ asked me ไม่ต้องให้ to ลง go มา up. ให้เราดันให้ขึ้นไปข้างบน ใช่ครับ แล้วผม Yes. เขาก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาก็ถามว่าWhen they came พวก up, คุณอ they ยู่กี่ said, วันผมเขาก็ตอบว่าพวกเราอยู่10 วัน พูดภาษาอังกฤ they ษ said, we have been here for 10 เอ่อ days. เขาถ้าจำไม่ผิดก็จะถามว่า If I recall correctly, how many days ใช่ they how many months? asked how many days.
แต่งานปั่นจักรยานดอยตุงนะครับ We have ว่า talked ก็มี since น้องๆ the เขาบอกว่า bicycling in Doi ที่ Tung ทริปหน้าเนี่ย next เราไป week. เที่ยวถ้ำหลวงกันไหม We เพราะ will ว่า go พวก to ผมไม่ the เคยไปกันเลย ถ้ำหลวง ครับผม cave. ว่าก็ถ้าพวกเราอยากไปกันก็ได้ If we ไม่มี want ปัญ to หา go, เดี๋ยวเป็นคนนำไปก็ได้เนี่ย so I can แล้ว lead หลังจากนั้น them. ก็เลยวางโปรแกรม So วาง we โปรแกรมซ้อม plan ว่าไหนๆก็จะไปถ้ำหลวงละ where เราไป whenever อุ่นเครื่ we อง go to ที่สนาม ถ้ำหลวง บนดอยไหมระหว่างทีนท็อกสายใต้กับทีนท็อกสายเหนือนะครับก็เลยเอาลงเฟซเป็นทางการวันพุธนะครับว่า So we เจอกัน plan วัน that เสาร์ on Wednesday. 10 โมงเราจะเริ่ม 10 team off o'clock เนี่ยครับ ครับ เป็นบอลอุ่นเครื่องแบบฟูลทีมคืออจะไม่กำหนดอายุเงี้ยครับอายุไม่เกิน 16เนี่ยครับ So ก็เลยหลังจากนั้นก็ we Oh. limit the age พออุ่นเครื่องเสร็จ under พออุ่นเครื่องเสร็จก็คือ 16 years พา old. ไปที่ถ้ำเพื่อที่ว่าจะไปศึกษาในถ้ำดูว่า We มี went อะไร to บ้าง study เพราะต่างคนก็ inside ต่าง the อยากเห็น cave. เนี่ยครับ ไม่เคยไปถ้ำนี้มาก่อนเลยเหรอ ส่วนตัวผมนี่เคยไปครับมีน้องๆ I บางคนที่ไม่เคย personally ไปเลย have been there. เอกเข้าไปครั้งนั้นน่ะมันลึกแค่ไหนไม่ลึกเท่ากับที่เรา How ไป far ครั้งนี้ did you go into the เลย cave? ครับเลยครับเลยที่เนินนมสาวไป อ๋อ ไปถึงจุด Past the Learn Nom ครั้ง Sao. นี้แหละครับ ครับ ไปถึงจุดครั้งนี้แหละ At เพ this ราะครั้ง point. ที่แล้วเข้าไปก็มีผม Last น้อง time ดอม it was ครับ me น้อง and ดอม Dom, น้องโฟก Pok, แล้วก็น้องแปง Bang. คือตอนนั้นคือไป At that ไปค time, รั้งแรกเนี่ย the first ก็ time, เหตุการณ์แบบเดียวกันเลยครับคือ the same ที่ thing. สามแยกก็มีน้ำเหมือนกันมีน้ำขัง At นิ the ดๆก็ครั้ง junction, นี้ there ไป was ก็ water. เหตุการณ์แบบเดียวกันเลย ครับ ก็ The คือมีน้ำ same นิดๆ thing ก็ว่า happened. ก็เลยลองเข้าไปผมเนี่ยเป็นคนเข้าไปปุ๊บก็เลยว่า I จะไปกันไหม entered there. ครับ ถ้าไปเรามีเวลา1 ชั่วโมง We have an เวลา hour 1 to ชั่วโมงแล้วก็ go. หลังจากนั้นเราก็ต้องออกมาเลยนะเนี่ย After that, How we many comeชั่วโมง out เพราะว่าต้องออกมา Because ก่อน5 โมงครับ เพราะว่า we have to leave จะไปส่ง before น้องตั้ง 5 o'clock. ครับ ส่งน้องตั้งพิเศษครับ ไม่ใช่เพราะไปฉลองวันเกิดใครใช่ไหมครั Not because อ๋อไม่มีครับ celebrate birthday. ไม่มีเลยครับ เพราะว่าฉลองวันเกิดนี่คือ น้องไนท์เขาบอกว่า Night พี่ said, วันนี้ผมวันเกิด Today ผมนะ อ่า วันเกิดของผมนะ It's เดี๋ยว my birthday ก่อน5 โมงเนี่ยผมต้องถึงบ้าน อ่า เพราะ before ว่า 5 พ่อ o'clock, กับ we แม่ have เนี่ย to reach จัด home. งาน I วัน have เกิ to ดรอ reach แล้ว home. พี่ๆเขาจะไปด้วยกันไหม อ่า ถ้าไปด้วยก็เดี๋ยวเราปั่นจักรยาน So ไปด้วยกันเลย the แล้วหลังจาก team นั้น will go together, bicycling together. แล้วก็ส่วนพอเข้าไปติดนะครับพอเข้าไปติดปุ๊บ When we were trapped there. เรารู้ว่าเราติดเนี่ยตอนไหนตอนกี่โมง You ต know อน when เรา you มี were ปัญหาแล้ว trapped, ไม่ but ได้ at what time? คือตอนนั้นเนี่ย At that เลย time, เนินนมสาวไปละนะครับแล้วไป past ถึง No Nom Sao. ไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะเขา I didn't ชื่อ know. อะไร แต่พอรู้ What's ทีหลั the name? เขาเรียกว่าเมืองลับแลหรือเมืองบาดาล They care Mueang แล้วตอนนั้นคือ Laplab, มันก็เป็น which แหล่ง is น้ำ like underwater. ทุกคนก็ว่าจะเข้าไปไหมจะเข้าไปสำรวจไหมถ้าเข้าไปเนี่ย So everyone เราต้องว่าย asked น้ำไปนะ whether to go ถ้าเราว่าย further. น้ำไปเนี่ยเราก็อาจจะเปียกหน่อยอาจจะหนาวหน่อยจะไป So ได้ไหม we'll ทุกคน be ก็ว่า wet ไป and ครับ cold. ก็เลยมีน้องตี ตี น้องตีอาสาว่ามา Volunteer เดี๋ยวผมไปเช็คให้เองว่าลึกไหม อ่า I will check how deep ทุ would ก it คน be. ว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นกี่ ส่วน คน ใหญ่ ว่าย Can น้ำ you เป็น swim? เป็นหมดครับ แต่ก็จะมีน้องๆบางคนที่ว่าว่ายน้ำยังไม่ค่อยแข็งแรง Most of ก็จะ them มี can ให้ swim, but some ลู of กใหญ่ๆ them นะครับตัว are สูง not good ดัง swimmer. นั้นข่าวแรกที่ออกมาบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นนี่ไม่จริง ไม่จริงครับไม่จริง So เพราะว่า it's not ส่วนใหญ่ true that ส่วน we ใหญ่ของผ cannot มจะพา swim น้องๆคือไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ ครับ on จะพาหลัง Saturday จาก or ซ้อมบอลเสร็จ Sunday. จะพาไปว่ายน้ำตลอด I would take them to ครับ swim. ครับเอาละพอไปเช็คไปดูและ After เหตุการณ์ you มันก็ check แย่ลงตลอดน้ำ The มันก็ขึ้นสูง situation ตลอด was getting ต worse. อนนั้นนี่ยังไม่รู้ครับว่าน้ำขึ้นหรือไม่ขึ้น At that ก็ time, คือ we didn't ให้น้องตี know ว่ายไป whether the พอว่ายไป water ก็ไป was ถึง rising น้ or องตีก็ not. เช็คน้ำตลอดว่าพี่ We น้ำ checked ไม่ the ค่อยลึก water พี่แล้วก็ level. ว่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็น้องตีก็ว่า ตี ผม เสร็ ขึ้ จ นฝั่งแล้วพี่ So ผมขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วอย่ามากันได้เลย ทุกคนก็เริ่ม it's ทยอยไป okay, can come ตัว along. ใหญ่ๆเนี่ยเริ่มทยอยไปแล้วผมก็ So ตามไปพอตามไปเพื่อจะ we ไปเช็ค following ไปเช็คว่ามันไป to ต่อได้ไหม whether ไป we ถึง can ที่ go น้องตี further. น้องตีอยู่ปุ๊บผมก็เช็คระ They ยะทาง said ว่า I check. มันไปได้อีก So แต่ we ว่า can เป็น go น้ำที่บอก further. ว่าจะไปต่อไหมถ้าไป Can ต่อ we เนี่ย continue? เราต้องมุดน้ำไปอีกนะ We have แล้วก็ตอนนั้น to ผมก็ dive มองนาฬิกา underwater. มันเกินเวลาที่กำหนดละ It's already มันเลย exceed เกิ the น1ชั่วโมงละก็เลย limited ปรึกษาน้อง time. ตี See, เอา say, ยังไงตอนนี้มันเกิน1 ชั่วโมงนะเรากลับ what ก่อน do ไหม you think? น้องตี It's ว่า over an เรากลับก่อน hour. พี่เดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาใหม่ So we should ตอนนั้นก็ return คือ next น้องๆ time. ก็ We เริ่ม can come เริ่ม back. ที่ว่าจะว่ายน้ำมาก็เลยบอกว่าพวกเราถอยทับก่อน ถอยทับไปก่อน So แล้ววั we นหน้าค่อย said มาใหม่ ทุกคนก็เลยพากันว่าย back กลับ up. พอว่ายไปกลับปุ๊บก็คือเดิน So กลับ we มาแบบป swam กติ back. นะครับ We พอกลับ walk มาแบบ back. ปกติ
แล้วทีนี้ก็คือมาเจอที่สามแยก สามแยกใช่ We สา met มแยก in ตอนนั้น the junction. น่าจะเป็นน้องบิวตะโกน Bill มาพี่ said เราเจอน้ำ we saw water. ผมก็บอกว่า I แล้ว said ก็จะมีตอนนั้นคือไม่จำไม่ได้เป็นเสียงใคร At that บอก time ว่า I didn't พี่เราหล remember งทาง who หรือ said เปล่า that. ผม Did ก็ we บอก get ว่า lost? ไม่หลงครับ No ไม่หลงแน่นอนเพราะว่าเส้นทางอะ Definitely มันมีเส้น not. ทางเดียว It's แล้ the วผมก็ same สำรวจดู route. ว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่ตรงทางเข้าไหม Is this the แล้วผมก็ entrance? บอกน้องตีว่ามา I said ตี เดี๋ยวพี่ไปเช็คเอง I will ก็ check เลยให้น้องตีน้องไนท์น้องอดุลถือ the เชือกไว้ Mike and นะครับ Adun ถือเชือกไว้แล้วคือผมก็จับ Hold เชือกแล้ว the บอกสัญ rope ญาณกับน้องๆเขาว่าถ้าพี่กระตุกเชือก2 ครั้ง So if นั่นหมายถึง I ว่าพี่ออก twisted the จาก rope รูนี้ได้ twice, ทางเข้าไปได้ แต่ถ้า We ไม่ can มี go. การกระตุกนั่น if there's no ถ้าก strike, ระตุก2 ครั้งเนี่ยหมายถึงว่าให้ดึงกลับ อ่า แต่ถ้าไม่ Two กระตุก strike, เนี่ยหมายถึ pull งว่า back. พี่ออกไปได้ So แล้วคราวนี้ if ผมก็ not, เลยลองมุ we ด can มุด go. เข้าไปเพื่อที่ลองไปขุดดูว่ามันได้ไหม ครับ แล้ว So ปราก we ฏ can ว่า check whether we can go ความรู้สึกตรงนั้น further. อ่ะข้างล่างมันเป็นทรายหมดเลย แล้วด้านบนก็เป็นก้อนหิน ครับ On ก็รู้ top สึกว่า is เฮ้ย sand ก็ตอนนั้นก็คือ and the ไม่ไหวแล้วก็ bottom เลย is กระตุกเชือก rock. แล้วน้องเขาก็พากันดึง จังหวะที่ดึงออก So มานะผม they ก็บอก pull น้อง the นายว่า rope. ทางนี้เราออกไม่ได้ละเราต้อง This หาทาง way ออก we ใหม่ can get ตอนนั้น out. รู้สึกยังไง At that time, how did you feel, Mike? ตอนนั้นเนี่ยที่เล่าถึงตอนเนี้ยเราอยู่ข้างในด้วยเรารู้สึกยังไง Inside, how did you feel? ว่าที่แบบไม่ได้กลับบ้านแล้วก็โดนแม่ด่า I'm afraid I can't return home and my mother will scold at me. แม่ด่าเปล่ะ Did she? กลัวมากแล้วคนอื่น Afraid. อ่ะตอนนั้นคิดยังไง At that time, what did you think? ตอนนั้นก็คิดว่าไม่น่าหลงมั้ง I said ไม่ we น่าหลง shouldn't ยังมั่น get ใจ lost. ว่าจะหาทางออกได้ Can find a way ตอ to นนั้น get คิด out. ว่าเดี๋ยวก็คงได้ออก เพราะ I- พี่เอกก็ I น่าจะมี thought ออกซิเจนเยอะ We can แต่ get มัน out เริ่มมืดแล้ว soon. ข้างในมันมืดนี่ใช่ไหม It's ก็ dark, มืดครับ right? ครับ Yes. ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ได้ At that time, what did you think? ได้เลย ตั้งสติก่อนครับ ตั้งสติ I try to concentrate ให้ออกไปให้ได้ก่อนครับ that ใจเย็น we ใจ can เย็น get ไม่ต out. กใจ ไม่ตกใจ ไม่ตกใจ พยายาม I was not frightened. ก็บอกทุกคนครับ I told สู้ต่อ everyone. ครับไม่ต้องท้อครับ ครับ นี่คือเป็น Don't รองหัวหน้า feel ทีมนะ discouraged ใช่ไหมที่บอกให้ทุกคนสู้ต่อต่อไป ลองหัวหน้า Next ทีมนี้ เมื่อกี้ที่กระตุกเชือกเนี่ยเพราะว่าเราไม่เห็นกันแล้วส่งเสียงกัน So ไม่ you ไม่ได้ didn't ยิน strike ครับ the เพราะว่ายังไง rope ก็ไม่ได้ยิน มัน เพ เห ราะ มือนกับ because ที่นักดำน้ำที่ลงไปใช่ไหมครับ มันจะไกลมากไม่สามารถจะ the ส่งเสียงตะ diver โกน who ไม่ได้ยิน went ใช่ไหมครับ there ว่า is not so far. เราลองวาดภาพเด็กที่เจออย่างนั้นอยู่ครับ Can imagine น้ำ what มัน happened. เต็มโพรงเนี่ยครับ แล้วก็ตัวอยู่ในน้ำเนี่ยส่งเสียงไงก็ไม่ได้ยินหรอกครับ ครับ ครับ We ไม่ได้ยินอะไรเลย were underwater. ปั๊บ How พอกระตุก matter สองครั้งนะฮะ you แล้วก็ shout, น้อง they can't น้อง hear. เขาก็รู้ละก็เลยพากันดึงขึ้น จังหวะที่ดึงขึ้น They นะ know ครับก็เลย that บอก we can น้องๆ pull ว่า up. เฮ้ยเราออกไปไม่ได้แล้ว We can เราต้อง go หาเส้นทาง down. ใหม่ ครับ แล้วคราวนี้ก็เลยพากันขึ้นมาบนบก ก็เลยบอกน้ So องๆว่า we came up to the น้องก็ว่า land. พี่เราจะออกยังไง ผมก็ How เลย can เสน we อว่า get เรา out? มาขุดร่องกันดีกว่า เพื่อให้น้ำระ So บาย can มา we ก็เลยเริ่มลงมือกัน dig the ก็ให้ไป ditch หา for ก้อนหิน water อะไร to มา drain ก็ out? ช่วยกันขุด ตอนนั้นกี่โมง So we start ตอน digging นั้นประมาณเกือบ5 โมงครับ almost 5 ประมาณเกือบ o'clock. 5 โมง แล้วพากันขุดไปเรื่อย Weแล้วก็ไม่ kept digging. ๆ ก็ขุดเท่าไหร่ก็ไม่มีท่าทีว่าน้ำมันจะลดลง Matter how แล้วหลัง hard จากนั้น we ก็ dig, น้องตีก็มากระซิบบอก the water ผ่าน level เวลาผ่าน was ไปเรื่อย not ๆน้องตีมากระซิบบอกว่าพี่ went เราไปหา down. ที่นอนก่อนไหม เพราะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะ ใช่ เพราะตอน So นั้น it said 6 it's โมง getting dark 6 โมงกว่าแล้วครับ6 โมงกว่า after ก็เลย 6 ทุกคนก็ o'clock. ตกลงว่าไปหาก็ได้ แล้วผมก็เลยบอกไป We ว่า agree. ไม่ต้องกลัวหรอก ครับ อาจจะเป็นปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงก็ได้ So the water เดี๋ยว level เราไปหา will ที่นอนก่อน rise ดีกว่า up and down. อ๋อนี่กะค้างคืนละ ครับผม So กะค้างคืนเรียบร้อยแล้วครับผม we ก็เลย plan พา to กัน stay overnight at that ขนม point. อะไรอยู่ในกระเป๋าไหมครับ ไม่มีครับไม่มี Anything in the ไม่มี pocket? เลย No. ไม่เตรียมอะไรเลย ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย We ครับ didn't เพราะว่า prepare for กิน anything. ที่สนามตอนซ้อมบอลเท่านั้นครับ So we have stopped at the พอไปถึง football field. พอตอนนั้นปุ๊บก็เลย At that ถอย time. ออกจากที่จุด3 แยกนะครับ เข้าไปประมาณ So 200 เมตร we ประมาณ200 went เมตร from ไป the เจอเนินที่เป็น junction ทราย back about และอีกอย่างก็คือ 200 meter. มีน้ So there was ำ a น้ำที่ต level. กอยู่หน้าถ้ำเป็นแบบมันน้ำย้อยอะครับน้ำย้อย So ที่ผา there ที่ was ผา like กับหิน water ครับก็เลย falling บอกน้องว่า down เราอยู่ใกล้ from แหล่ the งน้ำดีกว่า from the cliff. ก็เลยพากันนอนค้างคืนที่ทรายตรงนั้น แล้วก็ก่อน So ที่ we จะนอน stay หลับ overnight ก่อนที่จะนอนหลับ on ก็เลย the บอก sand น้องว่าไปเรามา
ไหว้พระก่อนนอนกันดีกว่า Before we went to bed, I said, let's go and play. ตอนนั้นคือไม่กลัวเลยครับไม่กลัว At เลย that time, ก็คือคิด I was not scared. วันรุ่งขึ้นคงหาทางออกได้ คิดว่า So ยังไง you think tomorrow พรุ่งนี้น้ you find a ำ way? น่าจะลดและอีกอย่างหนึ่ง I เจ้าหน้าที่ thought the ก็น่าจะ water มาตาม would หา go down. ครับเอาตัวรอดอย่างไรความรู้สึกหิวมากๆนี่มันเป็นยังไง Very hungry. How do you ก็ feel? ไม่นึกถึงกับข้าวครับ ไม่งั้น I don't think about food. ไม่คิดถึงกับข้าวเลยคิดถึงอะไร I don't think food. คิดถึงอะไร What do you ข้าว think ผัด of? อะไรอย่างเงี้ยครับ Fried rice, something like that? ข้าวผัดก็อยากกินสิไม่คิด You want to eat, น้ำพริก right? อ่องเนี่ยครับ And nothing on is kind ข้างหลัง of นั้น chili คิดยังไงตอนนั้น paste. ใช่ ตอนนั้นเนี่ยสภาพของตัวเราเองเป็นยังไง That time, what's your ก็ condition? กินน้ำให้อิ่มๆครับ So I drank a lot of water to get full. ยามว่างก็ไปขุด When I have spare time, I start ขุดผนัง digging ถ้ำอะครับ ใช่อะไร at the ก้อนหินครับ cave wall ก้อนหิน using แล้วมัน rock. ขุดได้แค่ไหนยังไง ก็ How did ประ you มาณ do? 3 เมตร 4 เมตรครับ โอ้เหรอ About ได้ 3 ข to นาดนั้นเลย 4 เหรอครับ meters ขุดเพื่ออะไรครับโค้ช ขุดเพื่อหาทางออกครับ to find the ตอนที่ exit ติดก็เลยบอกตอนวันนั้น I told- คือเป็นวัน when we ที่ were 5 trapped เป็นวันที่ 4 วันที่ 5นี่แหละครับ around the ก็เลย 4th มาปรึกษา or กัน 5th ว่า day. We เรา studied, หาทางออก we เรา consult จะไป to ยัง find ไง the เราจะไป exit. ด้านหน้าต่อไหมที่เป็นเมืองบาดาลเพื่อหาทางออก Whether we เพ go ราะว่า further มี under น้อง the ๆบางคน water because เหมือน some น้อง of ดิว them กับน้องดอมเนี่ยเคยมาเข้า ดิว ค่าย and ที่ ดอม ถ้ำหลวง ครับ นะครับ have been in แล้ว the ก็ ถ้ำหลวง มีเจ้าหน้าที่เคยบอกว่า And the มีทางอ authorities อก said อยู่ปลายถ้ำ ครับ that's the แต่ระยะ exit มันไกล at มาก the end of the cave. ก็เลยบอกว่า So I เรา said, จะไปไหมเราจะเสี่ยง Can we go เพื่อมุดอ further? อกไปไหม Can we ถ้า take a เรามุดออก risk? ไปเนี่ยนั่นหมายถึงว่า That เรามีโอ means กาสครั้งเดียว ถ้าเราเจอ that's the เราก็ only รอด time. ครับ แต่ถ้าเราไม่เจอทางออกนั่นหมาย If ถึ we งว่า found เราโดน exit, ปิดตาย2 ชั้น so ก็เลย if พากั not, นถอยกลับมา we be พอถอย trapped กลับมาก็เข้ามาถึง twice. ที่เนินนมสาวอยู่ด้านห So น้าของ we เนินนมสาว return to เนินนมสาว มาปรึ again. กษากัน ครับ And then มาป we รึกษากันว่า consulted. เราจะเอายังไงดี What should we เรา do มี next? ทางเลือกอยู่ 2 อย่างคือ1 We have two รอตรงนี้ alternatives. ครับ 2 รอ Proceed เจ้าหน้า go ที่มาเจอ further. ครับ And second, แล้ว to ตอนนั้น find เ
จังหวะนั้นเอง to ก็ wait คือ for มี the น้ำ authorities to น้ำ fire ไหล us. มาคือได้ยินเสียงน้ำว่า We เฮ้ย heard อันนี้ the มัน water เสียงอะไร coming ก็เลย in. ทุกคนเงียบ Everyone เงียบ was ที่สุดก็เลย quiet. พอฟังปุ๊บก็เลยลองส่องไฟฉาย We heard. So we ปรากฏ used ว่า flashlight. มีน้ำเริ่มไหลมา So the พอ water น้ำไหล start มาปุ๊บก็เลย coming บอกให้ in. น้องๆเนี่ยพากันรีบขึ้นบนที่สูงที่เนิน So นม we สาว tried toนะครับ get up พอ to ได้สัก higher พัก place. ไม่ถึงชั่วโมง Not even ไม่ถึง an ชั่วโมง hour. ก็คือหลังจากนั้นก็คือน้ำเนี่ย After that ขึ้นสูงมาก the ประ water มาณ came 3 เมตรได้ higher. เราได้ยินเสียงฝนตกใช่ไหม You ไม่ได้ยิน heard ครับไม่ได้ยิน แต่ฝ raining? นตกตลอดเวลา No, ช่วงนั้น we ที่ didn't น้ำ hear. ขึ้นมาเนี่ย But the water came แล้วหลังจากนั้นก็ higher. เลย After พอ that, ติดปุ๊บก็เลยบอกว่า when we try ทาง I said ข้างล่างเนี่ยเราหมด okay, สิทธิ์ไปแน่ๆรอเจ้าหน้า going ที่มาเจออย่าง down, เดียว no choice. แล้วก็อย่างที่สองคือ Second เรา choice, ไปขุดผนัง ครับ ไปขุดผ we นังเพื่อที่จะหา digging ทางออก on ดี the กว่า wall ครับ อย่างน้อยก็คือ at least. เราก็ทำอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่ารอ We do โดยแต่ something. นอนรอเจ้าหน้าที่มาเจอพวกเรา Not just wait and ก็เลย see พากันขึ้นไปเพื่อไปขุดผนั authorities ง to fire us. ก็เลยจะเปลี่ยนกันเรื่อยๆครับ So พอ we คนหนึ่ง keep ขุดเสร็จ taking พอ turn. เหนื่อยก็เปลี่ยนอีกคน We were วนไป when we เรื่อยๆ try it, we switch จนดึก มัน แบบนั้น turn. ข้าวก็ไม่มีกินอาหารไม่มีต้อง No ขุด food, ด้วยเนี่ยแรง no มันก็หม drink. ดไปด้วยสิ มันหมด So ครับหมดครับ แต่ก่อน yes. ที่จะขึ้นไปขุดเนี่ย Before จะ we กิน start น้ำให้อิ่ม digging ก่อน ครับ กินน้ำให้อิ่มก่อนแล้วก็ We ขึ้นไป drank lots จะ of ไปอยู่ water. ข้างบนน่ะเกือบทั้งวันเลยครับ We เพื่อที่ did จะ it ขุดหาทางอ all อก day long. แล้วก็พอตอนเย็นก็จะลงมา In ล the งมาด้านล่าง evening, ที่เนิ we น came ที่อยู่ใกล้ down, น้ำ back down. นะครับแล้วก็น้ำพอตอนนั้นอ่ะคือน้ำมันเริ่มตกตะกอนละมันใสละ ครับ ก็เลยลงมากินน้ำตรงนั้น That แล้ว water ก็ is ขึ้นมานอน already ที่ใกล้น้ำที่สุด sedimented. ครับครับหมอภาคลองเล่าตัดฉากมาว่า Dr. Park, มีนักดำน้ำอังกฤษไปเจอแล้ว when the ดังนั้น English แผน diver ปฏิบัติ found การ them, ช่วยให้ออกจากถ้ำเริ่มแล้ว what was the และ plan หมอภาคกับ to help พี่ them ซิลสามคน rescue ได้ไปอยู่ them กับ with ถึง three 9 Navy วันเนี่ย SEALs? ปฏิบัติการตัดสินใจช่วยเด็ก The ออกมานี่ operation มี to อะไรที่จะ help เล่าให้ฟังบ้าง the team. Can you tell us about that? พอหลังจากที่พบเด็กเนี่ยครับ After we ทาง found ทีม them, ซิล the SEAL ก็ team. ดำน้ำเข้าไปหา So they แล้วก็จัด dive มีพวก there, ผม4 คนเนี่ย So อยู่ four ดู of แล us น้อง ครับ look ๆเพื่อที่ after จะได้ the team เขาเรียกว่าเอาเอ่อเพิ่มพลังงานนะครับ to ให้ add อ up นุบาลร่างกายให้แข็งแรงก่อน energy to ก็ nurture พิจารณาดู them ว่าแผนที่ in จะ terms of พา better ไปเนี่ย health. ก็ให้เป็นฝ่ายอำนวยการข้างนอก ครับ ให้ So กองอำนวยการได้ coordinated with the team วาง outside แผ the นในการ cave. นำออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่ One other thing ไม่คิดว่าจะน่าเป็นไปได้ก็คือ I don't การ think ที่ it's พาน้อง impossible ๆออกไปทาง to เดิม take ก็ them คือดำน้ำออกไปเพราะว่า to dive ทุกคน them ดำเข้ามาเนี่ยยากลำบากมากเลย because the ครับ drivers ในใจตอน it's แรกเนี่ยอยาก difficult ให้ to go back. เจาะโพรงหาวิธีเจาะโพรงเข้ามา So ได้ we try the ใช่ way ครับก็คือ to ตรงนั้นน่ะน่าจะปลอดภัยที่สุดถ้าสามารถเจาะได้ open the แล้วก็อีกอย่างห the นึ่ง wall, เนี่ย the cave. ระดับน้ำเนี่ยก็คงให้ The water รอให้ level ระดับน้ำลดลงไปครับ Trying to อันนี้เท่าที่ฟังแผนจาก reduce it ที่ down คนมาส่งเสบียงก็คือทาง for the plan for นัก them ดำน้ำชาวต่างชาติ for เจ the สันก็บอกว่า food เนี่ยเอา supply. เสบียงมาส่งนะอยู่ให้ได้อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะ Planning ส่วน for แผนการ one เนี่ย or ก็ two มีหนึ่ง weeks. ก็คือคอยเลย We just have to สอง wait. ก็คือเราจะใช้ full face mask เนี่ยแล้วก็ดำพาเด็กออกไป We use the mask คราว and นี้ use ผ the มก็รอ driver to take them out. รอการตัดสินใจจากข้างนอก We แต่ในใจ wait ก็ for the ดำน้ำ decision จะ from ไหวไหม outside. เพราะว่ายังเด็กอยู่ทั้งนั้น ใช่ เราเป็นห่วง ครับ We were ครับ แต่ worried. ว่าท้ายที่สุดก็ตัดสินใจ At the end. ที่จะพาออกมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งต้องถือว่าเป็น So การตัดสินใจและ decided to ปฏิบัติ take การ them out ที่ safely. ยังไม่เคยมีที่ไหนในโลกมาก่อน It never happened anywhere in the พี่ world. ก็ไปอยู่ด้วยกันกับเด็ก So you decided to be there with the team. พี่ใบเตยใช่ไหมพี่ใบเตยทำไมถึง ใบ ผม เต ได้ ย ข่าวแว่วๆว่าอยู่ I heard ในนั้น the เนี่ย rumor โตมากเลยอะ That it's ไปทำอะไรครับ impossible. นะให้เด็กเล่าก่อนก็ได้ใครจะเล่า You เรื่อง can have the พี่ใบเตย children to tell their story. เขาเป็นคนยังไง เขาใส่ How's กางเกง he? ในครับ It's nice. แล้วก็เอาฟอยล์ปิดไว้ครับ Use the foil to พี่ close ใบ it เตยทำไม up. ถึงเป็นอย่างนั้นครับ Why? อ่ะอ่ะ เพราะว่าชุด Because เวทสูทของพี่ใบเตยเปียกครับ The suit ก็ of ไม่ได้เตรียม Baiter. กางเกงเข้าไปด้วยครับ He didn't ไม่ได้ prepare เตรียม the pants. ใส่แต่กางเกงใน ครับ แล้วก็ Just wore เอาฟ underwear. อยล์มาแบบปิดไว้ครับ ปิดเอาไว้ So they use foil to close it up. ก็
โปอยู่ครับ แต่ก็ตลกด้วยครับ So พี่ใบเตยทำไมถึงทำเช่น it's นั้น naked, but it's funny too. ก็อันดับแรกนะครับในการ First of all, ปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับ the ก็ operation is done. สำหรับผบ.หน่วยซิลนะครับท่านก็ให้ The SEAL มติไว้แล้วนะครับว่าถ้าไม่เจอเด็ก If จะไม่กลับเด็ดขาด we นะครับ can't จะดำเนิน find การต่อ them, ไปเรื่อย we won't come out. ๆสำหรับผมก็จังห For วะ me, ก็อยู่ตรงนั้นพอดีนะค So รับ I was there. ในการเดินทางไปก็ For the รู้สึกว่า travel จะโดนเยอะนิดนึง We ก็เพราะ walk ว่า a ไม่ได้ lot. ใส่หมวกกันน็อกไปนะครับ So หัวจะทิ่มกับ I use helmet พวกหินย้อยต to ลอด protect ตลอด my ทาง head แล้วก็แมส from ก็จะทิ่มตลอด colliding with the ก็ wall. คิดในใจ I was thinking ภารกิจนี้ยังไงก็ต้องสำเร็จนะ this ต้อง SEAL ไป day ให้ will ถึง be ให้ได้เพราะว่า successful. รู้ว่าเด็กเจอเด็กแล้วนะครับ ก็รีบ We ไปอยู่ไว found children. สำหรับพอไปถึงนะครับก็ When we reached อัน there, ดับแรกก็ First ทดสอบ of all, กำลังใจเด็กๆนะครับ ก็ we ถาม give เด็ก them ๆว่า moral support. หมูป่า White สู้ไหม balls fight. ครั้งแรกเงียบๆนะครับเสียงเบาๆ First อยู่ time ห they มู were ป่าสู้ quiet. ไหม White ball ก็ถามแบบ fight. นี้นะครับทดสอบกำลัง Yes. ใจก่อนนะครับหลังจากนั้น Just ผม check ก็ the ขึ้นไป moral ก็18 condition. บวกเลย คือ 18 บวก 1 ก็แก้ผ้าหมดเลยครับ เพราะว่า So ใน they เสื้อ were ผมเนี่ยมันจะมี naked พวก power gel แล้วก็พวกbecause they have อะไรอะฟอยล์นะครับฟอยล์อยู่ด้านใน Foil เสื้อนะครับในเสื้อแล้วก็ inside ใน the กระเป๋าด้านหน้าผม clothes. นะครับก็มีด้วยนะครับที่พกไปแล้วก็ยารักษาโรค We have นะครับอยู่ด้านในแล้ว medications ก็ไฟ too ฉาย ครับ แล้วก็ and ถัง flashlights. นะครับ ครับ แต่พอไปเสร็จปุ๊บนะครับพอไปถึง When we were ก็ต้อง there, ทำการแจกจ่าย we แจกจ่ายพวก distributed ของให้ the เด็กๆ surprise. สำหรับการห่มมันไม่พอนะครับ อุปกรณ์ที่เอาไปชุดแรกมันไม่พอ มันต้องมีการปู the พื้นด้วย เพราะว่า blanket พื้น is เนี่ย not มันจะเป็น enough โคลน ครับ นะครับโคลนซะมากกว่า because they are มันจะ very แบบ muddy, ชื้นตลอดนะครับอากาศจะชื้น moist เย็นตลอด all นะ the ครับ time, ถ้าไม่มี cool อะไร all the รอง time. รองด้านล่างเนี่ยมันจะนอนไม่ได้ ผม Cannot ก็เลย sleep on ให้ the เด็กๆ ground. ก็เลยเหลือเศษๆที่เป็นเล็กๆ ผมก็ทำเป็นเกาะอกเป็นชุดแบบเกาะอกไปเลย แล้ว So ก็ I just ทำ invented ข้างล่าง some ก็ทำ type กระ of โปรงแบบพันๆ clothes ไปเลย to ครับ cover เหมือนชุดเนี่ยใบเตยนะครับง่ายๆอาสยองไปเลย Baiter's costume. ผมรับประกันเลยเซ็กซี่ที่สุดแล้ว I guarantee it's very safe. แล้วนะครับ ชีวิตที่อยู่ด้วยกันหน่วยซิลหมอภาค Life กับเด็ก 9 วันเต็มๆ The SEAL ย่อม team จะต้องมี for ความ staying with the ผูกพัน team for ที่ไม่ป 9 กติ days. เพราะว่ามันอยู่กันตลอดแล้วก็คุยกันตลอด เห็นบอกว่า You มี talk การส together. อนวิธีเล่นเกมและเดินมา Did you ลุก teach ทำอะไร them ต่างๆ to ด้วยใช่ไหม play some ครับ kind of เล่นหมากรุก games? จริงหรือเปล่า Is that เล่นยังไง true? ครับบนนั้นมันจะเล่นหมากรุกได้ยังไงครับ Like chess? หมากฮอสอ่ะ They call ที่ใบ horse. เตยเป็นแชมป์ถ้ำครับ โอ้โหเหรอ Then, King of Cave King King of of Cave เลย Face. เหรอพี่ใบ King เตย of เนี่ยเหรอ Face. ครับทำไมเราถึงแพ้เขาล่ะ Why you ไม่ lost? รู้ครับ I don't know. แต่ก็พยายามจำแผนการเล่นของพี่ใบเตยไว้ครับ I try to learn from Baiter's strategy. อ๋อครับสามเหลี่ยมนะครับแน่นอนว่าความทรงจำของ Certainly. เราต่อหลายๆคนเนี่ยเป็น The ยังไง memories. ข้อหนึ่งความทรงจำของพวกเราต่อซิล Our ที่ซิลเป็นยังไง memory บ้าง to SEALs. เชิญครับ Yes. ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะผูกพันนะครับ ก็คือเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน We เพราะ are พี่ๆหน่วยซิลก็คือ bonded like อยู่เป็น the ครอบครัวครับ whole กินก็กิน family. ด้วยกัน ครับ นอนก็นอนด้วยกัน Eat and slept together. คนอื่นครับ Anybody เชิญ else? ครับ Yes. ต่อพี่ซิ Go ล ahead. To SEAL, ครับ ความรู้สึก I feel กับพี่ใบเตย with ก็พ่อครับ Baiter like my father, พ่อ พ่อครับเพราะพี่ใบเตยเรียกว่า Like ลูกครับ like my mother, because Baiter call me son. รู้สึกดีใจครับ I'm very happy ว่าพี่เขาก็หาอะไรให้เราทำครับ สนุกด้วยครับ that he finds something for us to do, and it's fun. ครับหมอภาคเองอยู่กับเด็กมา 9 วัน Dr. Park stay with the ความ children ทรง for จำของหมอภาค 9 เอง days. ต่อเด็ก Your เพราะผมเห็น feeling ว่า with ส the นิทสนมกัน children. มากเจอกันตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันจริง มีความรู้สึกผูกพันกันจริง I feel like we are the family, we are โดย bonded. เฉพาะผม Only me, ใบเตย not only me. น้องไม้น้องป้อมก็สนิทกัน Mike ทุกคน Tom, ๆ ครับ we are close. ระยะเวลา 9 วันนี่มันเป็นช่วงที่เราต้อง 9 แบ่งปัน days. ซึ่งกันและกัน So we have to be dependent on each other.
looking ว่าจะ after. ทำไงให้เด็กๆอยู่แล้ว What สบา to ยใจ do for อยู่ them แล้วปลอด to ภัย feel ปลอดภัยตรงไหน comfortable แบบ and นี้เราก็ safe. ต้องมาดูแลตัวผมเองก็มีลูกชายตัวน้องๆเองก็มีลูก I ทั้งหม have ด children and ก็ also the ม SEAL อง team have เด็กๆ children. อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกนะครับ The ก็ same เอ็น age ดู is เอ็น about ดู my แล้วก็ children. มันก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้มันก็ซึมซับกันไปนะครับ When มันก็ we มี stay มีความรู้สึก together, we ครับ were ครอบครัว bonded. ครับมีความรู้สึกดีๆ มากมายครั้งนี้ แต่ก็มีความรู้ Have สึ a กเศร้า good feeling ว่า and ด้วยเรื่อง also จ่าแซ that ม sad. ผมก็จะว่าเด็กๆมีอะไรจะ The children เสนอ have เพื่อจะรำลึกถึงจ่าแซมใช่ไหมครับ something Yes. to say with the surgeons. ก็รู้สึกเสียใจนะครับ แล้วก็ I อีก was อย่างก็คื sad. อประทับใจตัวจ่าแซมที่ว่า I was impressed with Yom Surgeon Sisa, Chivit. Sham. เพื่อที่ว่าจะปก He ป้อง sacrificed น้ his อง life ๆหมู for ป่า us 23 คน เพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอก for us อย่างมีความสุข to ใช้ชีวิตอย่างปกติ use their ครับ use our แล้วก็ life. ส่วนใหญ่ทุกคนก็คือ normally รู้ข่าวว่า You have รู้ไหม heard ว่ามีคนเสียสละชีวิตให้ someone เรา who หนึ่งท่าน sacrificed his ทุกคนตอนแรก life. ก็มีอาการช็อก Everyone ว่า were นี่มัน shocked. จริงเหรอ Is that แล้วทุกค real? นก็ พอตอนนั้นพอรู้สึกปุ๊บทุกคนก็เสีย At that ใจ time ครับ เสีย We ใจ were มาก very คือ sad. รู้สึกว่าเหมือน We ตัวเอง feel เนี่ย like myself คือเป็นต้นเหตุอย่างเงี้ย It's the เป็นต้นเห cause ตุที่ว่าทำให้พี่จ่า causing เขาคือ his life, ต้อง the ทางครอบครัวเขา surgeon, ต้องเสียใจต้องเดือด and ร้ his อน family to ครับ be มีภาพด้วยใช่ไหม sad. ครับ มีภาพที่ There's an What? image เพื่อที่จะแล้วก็มีข้อความอยากจะให้ and the message ออกมาโชว์หน่อยครับ which shows นำเสนอหน่อยครับว่า To ภาพ present นี้และข้อความ and the ที่ message, this รำลึกถึง picture จ่าแซมครับ to commemorate Surgeon ก็ Sam. ตอนนี้นะครับก็คือ At มี this หมอ time เขามาบอกว่า The doctor said มาบอกว่าคือมีรูปของจ่าแซมมา พวกเราจะ the ทำยังไง children ทุกคนก็ตอบ of เป็นเสียงเดียวกันว่า Sam. เขียน Everyone ข้อ said. ความส่งถึงครอบครัว So แต่ก็ we ไม่รู้ว่า said จะส่งไปยั send งไง the message. ก็เลยพากันมาเขียน So เป็น we ความใน take ใจ the notes. ที่เพื่อที่ถ้ามีโอกาสก็ If คิด we ว่า have น่าจะมีคนส่งไปให้จ่าแซม opportunity หรือว่าทางครอบครัวจ่าแซมนะครับ So ครับ someone will จะลอง send อ่าน this ข้อความ to ที่ Surgeon เขียนเอา Sam ไว้สักคน and สองคน his นะครับ family. ใคร Please จะมา read อ่าน the message. ขอ Who น้อง will เล็ก read ที่สุด it? มาอ่านหน่อยได้ไหมครับ ครับอ่านที่เขียนบันทึกเพราะว่าตัวเล็ก So please read the message. มองข้างหน้าด้วยครับอ่านเสียงดังๆนะครับ Please speak loudly. Loudly. ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ Please ขอให้ express ท่าน our conference. สู่สุคติ และ So for you ขอ to be in ขอบพระคุณ peace ท่าน and ที่ได้ thankful เสียสละ for ทั้ง you กายและ to ใจครับ sacrifice physical และ and ขอแสด mental งความเสียใจกับ and ครอบครัว also express คุณจ่า condolence to his อย่างสุข family ใจและ ขอ peacefully กราบขอบพระคุณ and also ทั้ง thank คุณ you จ่าและทั้งครอบ to ครัว the คุณจ่า surgeon and the ทุก family คนด้วยครับ everybody ขอให้คุณจ่า please have the surgeon หลับให้สบาย และ to be ขอ in ให้ peace ไป sleep สู่ peacefully เอ่อ and ที่ดีครับ for the ขอ good พระ life คุณจาก Thank ใจ you จริงครับ จาก truthfully เอกพลจันทวงศ์ from เอกพลจันทวงศ์ ครับเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเด็กๆจะไม่มีวันลืม I think that's the one that the ไม่ children ว่าจะเป็น will ทาง never ที่ forget ประทับใจหรือทางที่เกิดความเศ for ร้า those สลดเป็นบทเรียนต่าง is a lesson ๆ บท for เรียน them ทุกคนในสังคมจะถอดบท everyone เรียน in the จากเหตุการ society ณ์ have ครั้ the งนี้ lesson อยากจะให้หมูป่า We ใคร want ก็ the ได้ white หลาย balls ๆคนบ and อกว่าบท everyone เรียนครั้งนี้สำหรับ that's the ตัว reason หมูป่าเอง for the และ white balls คนอื่นๆเนี่ยเป็นอย่าง and ไรบ้าง others to เอาเลยครับ please start เชิญก่อนโค้ชเอกเชิญก่อน Coach Egg start บทเรียน first ครั้งนี้ก็คือ So ก่อนอื่น this- ก็คือซาบซึ้งในน้ำใจของ we ทุกๆท่า were น very ทุกๆคน grateful for และ everyone และก็ and
คือจะใช้สติ will อย่างมี use the ประโยชน์แล้วคือใช้ชีวิต my อย่างคุ้มค่า concentration ที่ to use my ตัวเอง life เนี่ to ย be ได้ useful ประสบ for us ภัยในครั้งนี้ ก็คือจะ for ใช้ชี the วิตอย่าง lesson. ไม่ประมาท We ถ้า will จะ not ทำอะไรก็คือ be ต้อง careless. เช็คให้ดีก่อนว่า We will think ตรง before เนี้ยมันควรทำไหมหรือไม่ควรทำอย่างเงี้ยครับ what can do or cannot เชิญค do รับบทเรียนที่เราได้จาก The ประสบ lesson การณ์ครั้งนี้ from this time. ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง I've learned a lot ห of ลายอย่าง things เกี่ยวกับ about อุทกภัยครั้งนี้ครับ ครับ the calamities และเราเองจะ And ตั้งปณิธานว่าตัวเราเองจะทำยังไงหลังจากเหตุการณ์นี้ครับ what would you wish ก็ for? จะเป็นคนดีของสังคม I will be a good person for the ครับเชิญ society. ครับต่อมาเลยครับ And then สำหรับผมเองก็ for me, ผมคิดว่า I think การที่เราประมาทในชีวิตของตนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ when we are careless, เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด We ไว้ didn't ว่าจะเกิดอะไร expect ขึ้น what และเรา will ก็ happen. ไม่รู้ว่า We ใน didn't ด้านหน้า know เราจะเจอกับอะไรครับ what will be แต่ happen in the ประสบการณ์ครั้ง future. นี้ทำให้ผมได้รู้ This ว่า lesson I การ learned ที่พวกผมใช้ชีวิตประมาทใช้ชีวิตที่ไม่คิดก่อนท if I ำ use เป็นสิ่งที่ careless life, มันเป็น didn't สิ่ง think ที่ส่ง before ผล doing, ที่จะดีหรือไม่ดีให้กับเราในวันข้างหน้าครับ it will ผม have ก็ the impact for good and การ bad ออก thing ไป in my จาก life. ครั้งนี้ผม The ก็ lesson จะใช้ชีวิต I อ will ย่างประมาท use และจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด use my life ครับ ก็ขอบคุณครับ ครับ as best as I can. Thank you. Thank you. ที่เราก่อนเราเข้าถ้ำเรา Before เคยมีความ enter ฝัน the อย่างหนึ่ง cave. วันนี้หลังจากประสบการณ์นั้นแล้วความ Today ฝัน after the เราเปลี่ยน lesson ไหมครับ The question has changed or ไม่ not? ครับ คือความฝันคือ นักฟุตบอลอาชีพครับ ครับ I คือ dream to be a จะเป็น professional นักฟุตบอลอาชีพ footballer. อืม Yes. ครับ Yes. แต่ว่าประสบการณ์นี้ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นไหม But the ทำให้เรา lesson มุ่งมั่น is ขึ้นไหม that ทำให้เรา strengthen รู้สึกว่า your เราจะต้อง you. ทำอะไรที่ This lesson เข้ม will แข็งกว่านี้ไหม have you, will strengthen you. ครับอ่ะ มีครับ Yes. ครับ เข้มแข็งขึ้น ใช่ แล้วก็ That อดทนค that รับ will strengthen ครับ and will make me strong. เราบทเรียน The สำหรับเรา lesson และสำหรับคนอื่นครั้งนี้คืออะไร for บ้าง us and for others ก็ is what ประสบการณ์ครั้งนี้ก็ this ถือว่าเป็น lesson ประสบการณ์ครั้งใหญ่ในตัวของผม is a big lesson แล้วก็ for me. ได้รู้ I know คุณค่าต่าง the value ๆของในตัวของผมด้วยครับ in myself. ครับ แล้วประสบการณ์ครั้งนี้ก็ This ทำให้ lesson ผมอดทนเข้ม will แข็ง make ขึ้น me to be patient and strong ครับ and ต่อ not ครับเชิญครับ discouraged. สั้นๆครับทุกคน ผมก็อยากทำตามความฝันเหมือนเดิมครับ ที่ I want อยาก to เป็นนัก follow ฟุตบอล my ครับ แต่อาจจะ dream มี to be a อาชีพ footballer, ขึ้นมาเพิ่มครับ ก็คือ but อยา I ก want เป็น to มือ have ซิลด้วย the ครับ career. ในนี้หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ใคร After this อยากจะเป็น event, ซิลบ้างจากนี้ไป who want to be SEAL? ผมก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็หน่ว I ย want ซิ to ล be ครับ professional เป็นทั้งสองอย่างเล footballer. ย ครับ เป็นได้ไหมพี่ซิลเป็นได้สองอย่างไหม And SEALs เป็นซิล can ด้วยเป็น you ฟุต be บอลอาชีพ both? ได้ไหมได้นะ Yes. ข้างบนครับเชิญ ผมก็อยากจะเรียนจบสูงๆครับ I want to ก็ have ได้ a ทำ high ดีแล้วก็อยากเป็น education. นักฟุตบอลมืออาชีพครับ I also want to be professional footballer. ผมก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครั I want to be แล้วก็ที่เพิ่ม professional มาก็อยากเป็นหน่วยซิล footballer ครับ ทำไม and ถึงอยากเป็นหน่วย also ซิล to be like ก็ the อยาก SEALs ช่วยคน team. ครับ I want to help ครับ people. ผมก็นึกยัง I ไม่ออกครับว่า don't อยากเป็น think อะไร at ครับ this moment ขอ what อยาก want เรียน to ให้ do. จบสูงๆก่อนครับ I want to have high education. ผมก็อยากเรียน I ให้จบสูงๆครับ want to แล้วก็ have ทำ high ให้ทุกแม่ education ภูมิใจ แล้วก็ and อยากเป็น to นักบอล make อา my ชีพครับ parents proud of me.
ผมก็อยากจะเรียนให้จบสูงๆและอยาก want เป็น to นักฟุ have ตบอลใน high อาชีพ education ครับ and to be professional footballer. ผมก็อยากเรียนให้จบสูงๆค I รับ want to have a high อยาก education ติดทีมชาติครับ and I want to be in the อยากติดทีมชาติ national นะครับ team. ถ้ามีคนชวนกลับไปถ้ำจะไปไหม So if someone persuaded to go back to the cave, will you return? ส่วนตัวผมก็คือถ้าเขาชวนใช่ไหมครับ ถ้าเขาชวนก็อาจจะไม่ไปนะครับ If แต่ I ถ้า was persuaded, I เป็ may น not go. พี่ๆหน่วยงานหรือว่าเขาขอร้องว่าให้เป็นไกด์ให้หน่อย It's in the team. ก็อาจจะเป็นไกด์ให้อยู่ครับ เป็นไกด์เฉ แต่ ย I แต่ may จะเป็น be อาจจะเป็นไกด์ tour แค่หน้า guide. ถ้ำครับ แล้วก็ที่เหลือก็ให้พี่ๆเขาไปกันครับ So I go inside and the rest will be some other people duties. ไม่ไปแล้วครับ I don't want to go back. ๆมีข่าวว่าที่เป็นห่วงมากเลยก็ Was คื a อ rumor กลัวว่าจะทำการบ้านไม่ทันใช่ไหมครับ that you won't เป็นยังไง finish your ตอน homework, นี้ได้ right? ยังไม่ได้พบคุณครูใช่ไหมค You รับ haven't met the teachers, ยังไม่ได้พบคุณครูครับ not yet. แล้วทำไมถึงห่วงการบ้านทำไม่ทันครับ Why you worry เพราะว่า about catching up ครู with สั่งงานเยอะ homework? ครับ Because there are lots of เยี่ย them. มเลยครับท่านผู้ว่าครับ The ทาง governor จังหวัดเตรียมพร้อมแผนที่จะรับช่วงต่อไป Prepare ยังไงหรือเปล่าครับ for the next step. ครับแน่นอนครับเมื่อเกิดเห Yes, ตุการณ์ certainly. อย่างนี้ขึ้นในพื้นที่นะครับ When ผู้ว่ารา there's ชการจังหวัด something ก็คงจะ happen ต้อง like this ทำหน้าที่ in the area, ในพื้นที่จังหวัด so แทนรัฐ I'm บาลนะครับ responsible เพ for ราะว่าเรื่อง the นี้ก็ถือเป็นเรื่อ area. งสำคัญนะครับ It's เรื่อง very เด็ก important. วันนี้ในถ้ำมีผู้ดูแล In the cave, ในโรงพ there's ยาบาลมีคุณหมอดู some แลกลับไป responsible บ้าน for เรา and มี in ทีม the สห hospital วิชาชีพนะครับได้มอบหมายให้ทาง and the พัฒนา professional สังคม team และความมั่นคงของมนุษย์นะครับเห็นเสื้อ for สี security ฟ้าๆนี่ครับทีมนี้นะครับจะไปประกบไปดูแลน้อง and ๆ another นะครับ team to วันนี้โดยกฎ take หมาย care แล้ว of the นะครับ team. ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี 246 นะครับมีกฎหมายไว้มีทีมสหวิชาชีพ And also local ในระดับจังหวัด administrative และใน staff ระดับอำเภอเป็น and also the ประธานผู้กรรมการ police. คือท่านนายอำเภอครับวันนี้ท่านนายอำเภอจะเป็น We all แกนกลางใน going การ to ที่ work จะเข้าไปดู together แล helping นะครับ them ทั้งผู้นำ living the ท้องที่ normal ท้อง life. ถิ่นนะครับทางตำรวจทางสาธารณสุขในพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับเราจะเข้าไปช่วยดูแลเขานะครับเรื่องต่างๆที่เขาไปอยู่บ้านแล้ว So there will นะครับคน be, เข้าไป they ช่วย all ดู will แล be helping, นะครับ monitoring มีผู้คน them. เข้าไปมีคอนเนคชันอะไรต่างๆนะครับท่านในอำเภอต้องรู้ต้องรับทราบนะท่าน And of กำนัน course, ผู้ใหญ่ we're บ้าน going to นะครับ have ต้อง some รู้ต้องรับทราบด้วย planning นะครับเพื่อ and จะได้รู้ว่า following สิ่งที่เข้าไปนะเป็นยังไงกัน if they doing okay โดยจะมีการมานั่งประชุม and หารือ if หา they ทางอ live อกกัน a normal แล้วก็ life. จะมีการรายงานเข้าจังหวัด ซึ่งผมก็จะเฝ้าติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับ Okay, what do you want to do the first thing when you're home? สภาพปกติเหมือนก่อนเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ครับคืนนี้ก็จะได้กลับบ้านกันแล้วกลับบ้านเนี่ยจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก Have you eaten any dishes you requested? ผมได้กินข้าวผัดกะเพราห I มูแดง got bread, ยัง chocolate, เลยใครได้กิน and ที่ตัวเอง stir เรียกร้อง fry ตั้งแต่ได้กินอะไรบ้าง minced meat with basil เกือบ leaves. ทุกอย่างที่ต้องการครับ I want to have rice with pork. มีขนมปังช็อกโกแลตครับแล้วผัดกะเพราหมูกรอบครับ I had rice congee. อยากกินอะไรตอนนี้ อยากกินข้าวขาหมูครับ He's murmured he wanted to eat congee in the ได้ cave. แล้วครับ ได้กินคือ โจ๊กครับ โจ๊กโจ๊ก As แล้ว for มา Mark, ในถ้ำเหรอไหนเล่าให้ฟัง we สิ plan แล้ว to ในถ้ำอยากกินโจ๊กครับ he's in the first batch that we plan to in the first day of the คุย rescue. กันกับทีมงานนะครับคุย But turn out we don't have that small size of the face masks. So he's moved to the second batch, the second day. And still, okay, no mask on the second day. So actually, Mark couldn't get out from the So cave on the first he day. was in the last batch So on the last second day of the operation. Okay, so Mark wanted to get out And first on on the that second second day, night, but before the last unfortunately, on day that of on the second day, we still don't have. คืนก่อนวันสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากผิดหวังมา There's one question sent in ครับก็นอนหลับ asking หลับแล้วก็ละเมอ what's อ the ยากกินโจ๊ก selection of the โจ๊ก boys แล้วฝันเหรอละเมอเลยเหรอ went ครับ out first, ครับ who went มี later. คำถามหนึ่งที่ถามมาจากสื่อ
หลายสำนักก็คือว่าตอนที่ออกมาเลือกกันยังไง So it's me and sea officers planning who should go first and who could go later. ที่เลือกออกมา I told them ส่วนใหญ่ that ก็จะมีผม it กับ doesn't พี่ๆหน่วย matter ซิลปรึกษากันว่าให้ใครออกนะครับแล้วทีนี้พี่ๆหน่วยซิลก็บอกว่าให้เอก So ลองพิ but จาร then ณาว่า we จะให้ใครออกแล้วทุกคนก็บอกว่าใครออก decided ไม่ซีเรียสและผมก็เลยตัดสินใจว่า make a decision depending on ชุดแรกเป็นสายในก่อนละกันสายใน how far their house is. เนื่องจากว่าน้องๆเขาเนี่ยเขาอยู่ไกลบ้านแล้วก็อีกอย่างบ้านเขาอยู่ไกล We were thinking that okay, once they got out, ออกไปแล้วน้องๆเขาจะ they can went home straight away. So the kids with who lived the farthest went out first. So we were hoping that those who went out first can spread the news to the family that they're all okay. I was in the second batch. Second batch too. Who lived the farthest. ชุดที่สองนั่นชุดบ้านใครไกลที่สุดออกมาชุดแรกเลยใช่ไหม Yes, it's like what they said. So if they volunteered, yes, it's up to their decision. So it doesn't depend on their health. While the selection, while I was talking to Dr. Harris about this, all the kids are in quite good health condition, equally to one another. So while we planning, okay, how to get them out and who go first, and Dr. Harris said it doesn't matter any one of them, so let them choose. So it's voluntarily. So we all are doing fine in the cave, and we're happy to be with the SEALs officers. ไม่อยากออกจากถ้ำเลยนะเนี่ยคือช่วงนั้นคือไม่อยากออกเพราะว่าติดพี่ๆเขามากติดพี่ละติดพี่ๆเขามาก I don't think our snacks are good, but the boy seems to like them. ไม่ยอมออกเพราะว่าติดขนมMRE อร่อยมากเลยขนมกลับบ้านขนมอร่อยมากเลยผมว่ามันไม่อร่อยนะในความคิดของพวกผมแต่ว่าเด็กๆอร่อยมาก What do you want to say to your parents when you home? ไม่หิวมานานไงอะไรก็ย่อมอร่อยกลับบ้านเจอคุณพ่อคุณแม่ I want to say sorry to them that I was stubborn and not very well behaved. คุณแม่อยู่ไหมดื้อไหม ก็อยากขอโทษครับที่เป็นเด็กดื้อครับแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟัง คุณแม่อยู่ไหม ผมก็ขอโทษครับ I also wanted to say sorry to them because I didn't tell them that I was going to the cave. I just told them I went to the training. ประโยคแรกประโยคเป็นที่จะบอกพูดกับคุณพ่อ ผมก็ขอโทษครับที่เป็นเด็กดื้อครับ So never go back to the cave, I think. ว่ามาเขาทำแค่บอกว่ามา ขอโทษพ่อแม่ เพื่อนซ้อมบอล So want to say sorry to my parents. I only told them that I went to the training and I sneaked a torchlight in my bag. ผมก็อยากขอโทษว่าไปแค่เล่นฟุตบอล I also want to say sorry that I didn't tell them I was going to the cave. ไม่ได้เขาทำแน่ๆครับก็อยากขอโทษผมก็อยากขอโทษ Want to say sorry to my parents. Also didn't tell บ them. อกแค่ว่าไปเตะบอลครับก็อยากขอโทษ เตะบอลในถ้ So did me. I was also sorry for my stubbornness. Didn't tell them
that I was going to the cave. ผมก็อยากขอโทษครับที่เป็นเด็กดื้อ อยากจะขอโทษค น้ รั อบ งไม่ได้บอกว่าจะไปเข้า I wanted to say sorry ว่า too. ไปอุ่นเครื่อง I only told them I was going to the training. ขอโทษครับเพราะว่าผมบอก Me too. ก็อยากจะขอโทษครับ I told them the wrong location. I told them a wrong cave. ผมไม่ได้บอกว่าถ้ำหลวงครับ I didn't tell them that Tham is Tham Luang cave. ถ้ำครับ บอกผิดถ้ำบอก ผมบอกว่าจะไปตรงถ้ำคุณ Also, I want to say sorry to parents. I told them I went to the training. And I didn't tell them I'm going to the cave. ผมก็อยากขอโทษครับที่บอกว่าไปเล่นบอล Me too. สุดท้ายก็ แค่ไปเล่น I just told them I went to the training, not the cave. ก็นึกว่าออกไปนี่โดนพ่อถล่มแน่นอน When I was in the cave, I was thinking, worrying that my dad would complain a lot. ไม่ได้บอกว่าไปเข้าถ้ำก็ตอนที่ติดก็นึกว่าออกไปนี่โดนพ่อถล่มแน่นอน Me too. Also want to tell them that I love them very much. การที่เราไม่ Now see the value ก็อยากขอโทษเหมือนกัน and the lesson แล้วก็บอก that รักพ่อแม่ it could make you sad. เห็นคุณค่าเราครับว่าการที่เราไม่บอกตรงๆ I knew that my mother would complain a lot once I got out. ผมก็อยากขอโทษพ่อแม่ครับรู้แน่ๆว่าออกไปนี่โดนแม่ถล่ม When we were in the cave, ผมออกไปเนี่ย everyone said, okay, the parents is going to punish us ก็ส่วนใหญ่นะตอนติดอยู่ในถ้ำทุกคนก็บอกว่า because this is over a day. It's been days. และอีกอย่างทุกคนก็บอก They would be very angry. เข้าบ้านดึกนะพ่อกับแม่คุณยังด่าเลยแต่อันนี้เราเริ่มมาติดกันนานละเป็น10 วันละผมว่าออกไปนี่รับรองได้นอนหน้าบ้านแน่นอนเนี่ยได้นอนถ้ำเลยครับ So you're considering ordaining for Saman. แต่ว่าออกไปเนี่ย Yes, I heard from some parents that they're planning to have the boys ordained. ครับผมอันนี้คือได้ยินมาทางผู้ปกครองบอกมาว่าออกไปเนี่ยจะไปบวช Yes, they all willing to ordained to make a merit for Saman. บวชหมู่ครับผมพร้อมใจกันหมด It will be a group ordaining. ว่าพวกเขาพร้อมที่จะบวชกี่วันก็ได้ So another important question for psychiatrists. So how should we communicate? What kind of conversation we should have with them from now on? We all want them to live the normal life they used to have. And a normal one, no extra treatments, no special treatments as. And of course, they need the time to spend with their family and their friends in school. So any questions that are sensitive or that would concern them, so just keep in mind. They're all good kids, and they're all athletes, and they focusing on their study. It's a condition that they have to keep academic performance in order to play football. There's one doctor who taking care of them. He said, "This is worth it. This is worth all the effort put on the whole operation."
นะคะคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ลงทุนไป However, there also อย่างที่คุณหมอเมื่อออกไปภายนอกเนี่ย one thing to concern เขาได้ใช้ชีวิตปกติ as มีบางอย่างเหมือนกันนะคะที่อาจจะทำ as is already said. So please let them live their normal life, being their normal self, so that their developments will continue as it should be. การใช้ชีวิตได้ตามปกติแบบนี้จะทำให้พัฒนาการของน้องเขาเนี่ยเป็นไปด้วยดีแล้วก็จะสามารถเติบโตจากที่เขาดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาจะสามารถเติบโตแล้วก็ทำประโยชน์ได้อย่างมากมาย We heard about the questions about their citizenship for at least the 4 of them. We heard that the family processed this, asking for the citizenship. So we're following this case. น้องๆได้ไปยื่นเรื่องกันที่อำเภอแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการของสำนักทะเบียนที่จะตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอน I think we are happy to see all the white boys today, seeing they still have dreams and being kids as they should be. มีอารมณ์ขันมีความฝันและยังมีความเป็นเด็กที่อยากจะกลับไปสู่ชีวิตปกติของทุกคน As the governor said, this operation won't be succeeded without the help from the king. Okay, with the great help and support and care from our king, he sent a lot of help to this operation. So I have to thank our king on behalf of all these kids. แล้วก็ด้วยแรงอธิษฐานของคนทั้งโลกใบนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบคุณแทนน้องๆแล้วผมขอเชิญชวนน้องๆและทีมงานเราทุกคนนะครับได้กราบเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านร่วมกันครับ That was the Thai soccer team rescued from a cave just last week with their coach explaining their ordeal. We're still watching they're paying tribute, watching the proceedings live here. This is Chiang Rai, Thailand. They just finished up the press conference. In the press conference, they explain their ordeal. It was a little bit hard to pick up on everything that was happening there because of the translation, but we did pick up a lot of really interesting tidbits of what they experienced while they were in that cave for 10 days. In particular, this press conference was held in a specific way. It was for the mental state of the boys who were trapped in the cave, and no questions were allowed to be asked from the reporters in the audience there. The questions had to be pre-submitted, pre-approved by a psychologist, and then it was moderated from the ground there. So I want to bring in Megan Roberts, who has been listening along with us and has been following this story the whole way. Let's start with first explaining the ordeal and when they first had a Thai Navy SEAL speak to them. Can you remind viewers what they were explaining there? Absolutely. They were describing it as a miracle. That was kind of the word that was being used. They say that they couldn't tell if somebody was talking. They couldn't quite tell. And so then they shushed everyone. They said, everyone needs to be quiet. We need to figure out exactly what this is. And then that's when they heard this voice. And then, of course, they sent somebody kind of down to meet this person, figured out, of course, that the man was speaking English. They brought forward the English speaker, and they were all urging him to act as translators. So the boys themselves really describing this as a miracle moment, because up to that point,
They had been completely by themselves as a team, but by themselves, and they had no idea of the rescue efforts going on to try to get to them. And we were both surprised when we first saw the boys arrive at the press conference. They had this ordeal in a cave for 10 days. They didn't have food. They explained how their stomach was hungry, but they didn't want to think about that, so they drank lots of water. And then you see them arrive here, and it's like almost like nothing had happened. They were acting like regular kids going through nothing. Absolutely. We were talking about it, but they came in with their soccer balls. They were kind of playing around. Throughout the conference, they often had smiles on their faces, sometimes, especially when talking about maybe that ex-Thai Navy SEAL that died during the mission. It was more somber. But there were a lot of notes of this that were really happy. It seemed really joyful because, of course, the boys and their coach all came out alive and they were in good spirits, speaking about how, they learned a lot from this, how they want to be good citizens. A number of them, of course, want to be professional soccer players. A number of them saying they want to now help people. Some of them even want to be a Thai Navy SEAL. Which was a really cute moment. The question was asked, how many want to be a Thai Navy SEAL? And you saw some hands go up there. It's just unbelievable that they went through this. They were in hospital, and then they come out with this tribute to the Thai Navy SEAL who was in retirement, came out of retirement to help these kids, and then unfortunately died during the rescue. Talk a little bit about the tribute that they paid to him. Yeah, so there was this painting that we had seen brought to them in hospital, and that's when the news was broken to them in hospital that this man had died. Of course, they didn't tell them while they were still in the cave. So they told them, and there were these photos released of the boys surrounding this portrait of the Thai Navy SEAL, Saman Kunan, who died. And then they brought that out here, and they had written this really nice message to him saying thank you to his family. We recognize your sacrifice. We're going to be able to live our lives because of you. And they will present that to his family as a gift from them and people involved, just honoring him. The other thing that the coach said is that the whole group will be ordained as Buddhist monks in honor of Saman Kunan, who had a Buddhist ceremony when he died for his funeral. So they said that they would all be ordained as Buddhist monks as well as another way to honor this man. Now, there was a question asked of the team, what lessons were learned? And it's just unbelievable that they're 11 to 16 plus the coach who's 25, and how thoughtful they were in this moment. Can you go through some of those with us too? Absolutely. They were, a lot of them saying they were very grateful. They certainly were talking about how they wanted their lives to be useful. They wanted to be helpful to society. They wanted to be good people. They say that they're going to be more careful in the future, that they really realize that you never know what's going to happen. You never know what's going to happen in your future. And so that they wanted to be focusing on that. A lot of them, again, wanted to be professional soccer players when they were asking what they wanted. And they also had messages for their parents. A lot of them apologized to their parents for not telling them that they went to the cave in the first place. Almost every single one of them, I was surprised. They were asked, what message do you have for your parents? And they apologized to their parents. I'm sure their parents are sitting there going, we are thankful you are here with us still. But to apologize to their parents and how thoughtful these boys are. And that was also something that came out during the press conference that got a few laughs, actually, when they were talking about being inside that cave and what was going through their mind. One of them was saying, well, I'm really afraid my mom is going to scold me, which kind of gives you a picture. That was in the early part of them being in the cave, but it gives you a picture of their mindset during those early times, because of course they didn't and couldn't have known how long they would be spending in that cave. So in the early hours, in the early days, they were still worried about their parents' reactions as opposed to being worried about getting out there alive. And just finally, looking forward, we heard that final plea to leave the boys be now. And that's sort of the theme of this whole press conference, right? Absolutely. I mean, they've gotten so much attention from all of this, from
straight across the world, and because we're interested, because we wanted them to come out safe, and because there are international efforts involved. And so we saw this press conference. It was this massive effort. It was more tightly controlled than we've seen, just because they were worried about the boys' mental state. But now the plea from the government is, please leave the boys alone. They need to rest. They need to be with their families. And they're confident that they can return to having normal lives. But I think, excuse me, I think part of the plea was that they can only return to having normal lives if they're given some privacy and some time to really heal after all of this. And just quickly, because you were mentioning this before, there are 4 of the soccer team who don't have citizenship, but they were asked what would happen with that. Yes, and they basically said that we're looking into it. They're trying to work to see if they can get them citizenship. These are people that were from that border area with Myanmar, and there are many stateless people in Thailand from around those regions. So we know the coach, 3 of the boys, including the English speaker that we heard from, are stateless, and they are working apparently to get them citizenship, but we don't know where in the process they are. We don't know how long that could take. You would think there would be political pressure to make it a little bit faster, perhaps, than normal, but it's something we'll have to monitor. Something we're going to have to monitor there. So I'm going to let you go for now, Megan. Thank you for all of your help co-anchoring this with me. I really appreciate it. You did a great job. Megan Roberts, thanks so much. Thank you. We're going to go now to Chiang, where the news conference was taking place. We have Jonathan Miller on site from CNN, who was there during the press conference. So, Jonathan, first, I have to ask you, what was your reaction to this conference? Well, Hannah, there you saw it, you know, the wild boars alive and kicking and giving a really lovely performance there for the assembled media, the